สวัสดีครับในวันหยุดยาว3วันของเดือนสิงหาคมนี้วอล์กนี้เราก็จะไปกันที่จังหวัดเมืองรองอย่างจังหวัดอุทัยธานีหนึ่งในจังหวัดที่ยังไม่เคยไปไม่ได้รู้สึกอยากไปแต่ก็รู้สึกว่าควรไปให้ครบนะครับซึ่งจังหวัดนี้สามารถขับรถไปได้จากกรุงเทพแม้ว่ามันจะไกลออกไปนิดหน่อยเท่าที่พอทราบและน่าจะเป็นสาเหตุว่าทำไมจังหวัดนี้ถึงมีนักท่องเที่ยวน้อยเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันไม่ได้ดูน่าสนใจมากพอในการขับรถไกลไปกว่าเดิมเรามองว่าหน้าฝนคือช่วงที่เหมาะเพราะว่าช่วงที่อากาศดีฝนไม่ตกเราควรไปหัวหินเหมือนเดิมเดี๋ยวเชิญรับชมกันได้เลยครับการเดินทางขึ้นเหนือนี้ค่อนข้างสะดวกครับเพราะว่ามีหลากหลายเส้นทางให้เลือกตั้งแต่ถนนใหญ่8เลนถนนเลี่ยงเมืองสายเอเชียไปยันถนนชนบทริมคันนาอีกหลายเส้นวิ่งกันไปได้หลายเส้นทางครับสำหรับคนที่ไม่ชอบรถติดแล้วก็ชอบให้รถมันเคลื่อนตัวได้ตลอดแต่แน่นอนครับว่าไม่สามารถทำความเร็วได้เท่าถนนใหญ่ที่มันโล่งๆเราขึ้นมาถึงเขาสแกกังแล้วนะครับก็ไปรับกุญแจจากรีสอร์ทมาก่อนเพราะว่าที่นี่เขาน่าจะนอนกันเร็วก็เลยขี้เกียจว่าจะต้องโทรไปแจ้งเขาว่าจะกลับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างรีบครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ5 โมงครึ่งแล้วเดี๋ยวจะมืดซะก่อนเขามีทางเลือกขึ้นอยู่2ทางนะก็คือขับรถขึ้นมากับขับรถไปจอดตรงวัดแล้วก็เดินขึ้นบันไดมาเราเลือกขับรถขึ้นมาขี้เกียจเดินแต่อันนี้ก็ยังต้องเดินอีกหน่อยนะครับอันนี้ก็คือวิวครับจะได้ระหว่างทางขึ้นมาต้นไม้บังเยอะไปหน่อยก็เลยมองไม่เห็นวิวตอนขับขึ้นมาตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดสังกัดรัตนคีรีหรือวัดเขาสแกกลางอีกชื่อหนึ่งก็วัดเขาแก้ววันนี้เป็นวัดเก่าแก่ครับสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2443 หรือว่า 125 ปีมาแล้วตัววัดมี2ส่วนที่ตั้งอยู่บนพื้นราบเชิงเขาแล้วก็ส่วนที่อยู่บนภูเขาเชื่อมด้วยบันไดพญานาคก็ตามปกติของวัดทั่วๆไปของจังหวัดแถบนี้นะครับแต่จุดเด่นของวัดนี้เท่าที่ทราบก็คือทุกวันที่1ค่ำเดือน11ของทุกปีจะมีพิธีตักบาตรเทโวพระภิกษุเดินเรียงลงมาจากบันได449ขั้นจากวัดด้านบนเขาเพื่อมารับบิณฑบาตที่ด้านล่างเรามาที่นี่จุดประสงค์หลักเลยก็คือเพื่อขึ้นมาชมวิวด้านบนครับจริงๆถ้าตามป้ายมาป้ายก็จะพาเรามาที่ตีนเขาซึ่งมันต้องเดินขึ้นไปจุดชมวิวนะแต่ด้วยความที่เราถามโรงแรมแล้วโรงแรมแจ้งมาว่าถ้าอยากไปที่นั่นโดยขับรถไปด้านบนนะครับให้ปักหมุดไว้ที่สนามกีฬาเพราะว่าเขามันจะมีลักษณะเรียวยาวนะครับเราต้องขับเลยวัดออกมามันจะมีถนนพาขึ้นไปยังที่จอดรถที่อยู่ด้านบนยอดเขาเลยด้านบนก็จะเป็นวัดแล้วก็จุดชมวิวครับเรามาถึงช่วงเย็นพอดีน่าเสียดายที่อากาศมันชื้นแล้วก็ร้อนอบอ้าวไปหน่อยครับด้วยความที่ฝนน่าจะตกในเร็วๆนี้เราก็เลยไม่ได้ไปดูหมุดโลกนะครับซึ่งเป็นอีกจุดท่องเที่ยวหนึ่งที่เรามาร์คไว้แต่ว่ามันต้องเดินนะก็เลยเว้นไว้นะด้านหน้าฝนกำลังตกพอดีครับมันรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวมากแม้ว่าจะเป็นช่วงเย็นแล้วด้านหน้านี้ก็เป็นทางขึ้นลงนะครับถ้าไม่อยากขับรถขึ้นมาเป็นบันไดเสร็จจากวัดเขาสแกกังเราก็กำลังจะไปกันที่ตรอกลงยาครับที่นี่เป็นถนนคนเดินทุกวันเสาร์ครับก็ถ้าพลาดแบบนี้ก็ทริปนี้ก็ไม่ได้มาแล้วครับแต่ว่าน่าจะมีตลาดเช้าใกล้ๆกับถนนคนเดินด้วยเดี๋ยวมาพรุ่งนี้เช้าอีกรอบหนึ่งด้วยคนค่อนข้างเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ
อันนี้คือโรงฝิ่นเก่านะครับสมัยก่อนฝิ่นไม่ได้ผิดกฎหมายคนเยอะครับเดี๋ยวออกไปที่อื่นดีกว่าโดนยาฝิ่นรู้สึกเหมือนฝนจะตกเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้โอ้สเต็กครับน่าจะด้าวดังคนต่อเยอะเลยแต่ว่าตอนนี้ก็คือดูฟ้านะครับมันมืดมากฝนสามารถตกเมื่อไหร่ก็ได้สภาพนี้เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถแล้วครับกลัวฝนตกตามทำไมมันหลงเลยไม่ไหนตอนนี้คนกลัวฝนร้านก็เก็บแล้วครับไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็เป็นเช้าของอีกวันแล้วนะครับ เรากำลังจะเช็คเอาท์เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงครึ่งครับตื่นสายตื่นประมาณ 9 โมงยังไม่ได้พาไปดูห้องไปดูห้องก่อนราคา 900 คือเราหาในเว็บบุ๊กิ้งไม่เจอนะครับ เลื่อนใน Google แล้วก็เห็นว่าห้องนี้สภาพโอเคครับดูจากภาพเสร็จแล้วก็โทรมาหาเขาว่าง1 วันพอดีก็เลยมาห้องโอเคเลยนะครับสำหรับราคา 900 แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าถูกนะครับ เพราะว่าราคามันต้องเทียบกับ facility เพราะว่าที่นี่ไม่มีพวกสระว่ายน้ำอะไรพวกนี้นะครับก็มีแค่ห้องแล้วก็มีถงทางเดินแค่นั้นเองเตียงค่อนข้างแข็งเล็กน้อย แต่ว่าไม่แย่แต่ที่แย่ที่มันสูงเกินไปหน่อยนอนแล้วปวดคอนั่นก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันเพราะว่าที่นี่ไม่ได้ทานอาหารเช้าคนลืมที่ห้องน้ำนี่คือห้องน้ำก็สแตนดาร์ดนะครับมีกระจกมีชาวเวอร์ไม่น่ามีฝักบัวเดินดู ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับอะไรก็ค่อนข้างจะเขียวขจีเช้านี้ไม่สิมันเกือบเที่ยงแล้วเราตื่นสายตามเคยนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดเราก็อยากใช้เวลาพักผ่อนเยอะๆเราไม่ควรจะเหนื่อยกับวันทำงานแผนเมื่อคืนที่ว่าจะไปตลาดเช้าริมแม่น้ำสแกกลางก็เลยต้องพับไว้ก่อนนะครับเราจะไปกันที่สถานที่ท่องเที่ยวอันดับ1ของจังหวัดนี้กันก่อนนั่นก็คือหุบป่าตาดซึ่งตั้งอยู่ต่างอำเภอโดยเราต้องขับรถราว60 กิโลเมตรจากอำเภอเมืองไปอำเภอลานสักถนนไปลานสักนี่ก็ไม้สักสมชื่อเลยครับสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นสักขนาดกลางนับพันต้นเลยครับสวยเลยทีเดียวเรามาแวะทานข้าวที่บ้านชายเขานะครับบรรยากาศแล้วก็วิวทิวทัศน์รอบๆนี่สวยมากนะครับ
น่าจะพัฒนาไปแบบที่ท่องเที่ยวดังๆได้ถ้ามันอยู่ใกล้กรุงเทพแต่นี้มันไกลไปหน่อยก็เลยมีรีสอร์ทแบบบ้านๆแหละครับเข้าดีหลังจากทานข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยงเสร็จ เรารู้สึกว่ามันร้อนมากอะหน้าฝนก็คือหน้าร้อนที่มีฝนตกนะครับแต่ว่าเมื่อฝนมันไม่ตกมันก็คือร้อนเพิ่มเติมก็คือความชื้นที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดเราเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วที่จอดรถปุบป่าตาดก็แน่นไปหมดนะครับไม่อยากจินตนาการว่าคนจะเข้าไปออกันเยอะขนาดไหนอยู่ด้านในเราก็เลยจะเปลี่ยนแผนแบบกระทันหันนะครับก็คือการไปฆ่าเวลาที่ห้วยขาแข้งก่อนคือห้วยขาแข้งเนี่ยเราได้ยินชื่อมานานมากแต่ว่าไม่เคยไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างในเน็ตข้อมูลการท่องเที่ยวก็มีน้อยมากนะครับไม่สมกับชื่อเสียงที่เคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยเดี๋ยวเราไปกันครับเราไปถึงห้วยขาแข้งแบบที่รู้จักแค่ชื่อนะครับแต่ว่านอกนั้นไม่รู้อะไรเลยเราจินตนาการไปเองว่ามันน่าจะเหมือนกับเขาใหญ่นะครับเวอร์ชันไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเพราะว่ามันอยู่ไกลจากกรุงเทพไปถึงระหว่างถนนหลักกับด่านเก็บเงินอุทยานถนนก็เป็นถนนลาดยางปกติแต่พอไปถึงจ่ายเงินเสร็จค่าเข้าคนไทย20 บาทต่างชาติ400ราคาคนไทยก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับถูกมากเหมือนได้เข้าฟรีแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ในกรณีเป็นชาวต่างชาติที่ต้องจ่าย400นะครับต่อให้มาจากประเทศที่ค่าครองชีพสูงก็เถอะผมไม่แนะนำให้เสียเวลามาที่นี่นะกรณีที่หวังว่าจะมาส่องสัตว์ง่ายๆสบายๆนะครับผมก็เพิ่งทราบครั้งแรกนี่แหละมันไม่มีอะไรเหมือนเขาใหญ่เลยว่ากันตามตรงนะครับด้วยความที่มันเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็คือมันจะเน้นไปที่เรื่องนี้เป็นอันดับแรกเพราะสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวมันมีน้อยมากสัตว์ก็ไม่น่าจะคุ้นกับคนเท่าไหร่มันน่าจะเห็นได้ยากกว่าขณะที่เขาใหญ่นะครับมันมีถนนขับผ่านอุทยานไปเลยด้านในก็มีน้ำตกให้สามารถเดินเข้าไปดูง่ายๆแต่ที่เนี้ยไม่มีอะไรแบบนี้พอเรามาถึงเจ้าหน้าที่ขายตั๋วแจ้งว่าตอนนี้มีคนมาค่อนข้างเยอะแต่จากการกวาดสายตาดูเองโดยรอบนะครับแทบไม่มีคนเลยเจ้าหน้าที่แจ้งว่าถ้าเรารีบขับรถไปจุดท่องเที่ยวตอนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเดินป่าด้วยความที่มันกระชั้นชิดนะครับเราก็เลยทำตามเจ้าหน้าที่บอกเลยรีบขับรถไปที่จุดที่เจ้าหน้าที่แจ้งเลยแต่ถนนมันดันเป็นถนนลูกรังนะครับส่วนตัวในไทยไม่เคยเข้าอุทยานที่มันเป็นถนนลูกรังแบบนี้เลยทุกที่ก็จะเป็นลาดยางให้ตลอดที่นี่เป็นที่แรก นี่เสียงอะไรผีเสื้อเยอะมากไม่รู้กล้องเห็นไหมน่าจะเป็นฤดูกาลของมันพอไปถึงจุดจอดรถข้ามลำธารไปก็จะเจอเป็นพิพิธภัณฑ์สืบหลักเสถียรนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเส้นทางการเดินป่าก็มีแต่แบบไกลๆหลายกิโลเมตรซึ่งเราไม่มีเวลาอยู่แล้วมีอยู่เส้นใกล้ๆก็เดินซะหน่อยแต่ยังไงก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีสัตว์ตัวไหนออกมาในช่วงเวลาที่อากาศร้อนๆตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆแบบนี้อยู่แล้วข้างหน้าเจอลิงนอนอยู่บนสะพานตัวหนึ่งนะครับหน้าบ้านของเสือจะมีทั้งเสือโคร่งเสือดาวเสือดำเดินอยู่ ครับ แล้วสภาพป่าก็จะเป็นสภาพป่าที่เราเดินที่แรกจะเป็นป่าทิ้งรังป่าเป็นยพันธุ์แล้วก็ป่าปลูกก็คือที่สมัยก่อนนั้นเป็นหมู่บ้านของชาวบ้านตอนหัวหน้าสืบยังไม่เสียจะมีหมู่บ้านอยู่แถวนี้พอหัวหน้าสืบเสียปี33ปี34ก็ประกาศเป็นมรดกโลกก็อพยพชาวบ้านออกไปนะครับก็เลยมีการปลูกต้นสักไว้ทดแทนช่วงที่ชาวบ้านเขาทำไร่ทิ้งไว้นะแต่เราจะดูอันนี้เสือดาวเสือดำนะครับเสือดาวเสือดำก็ตระกูลเดียวกันมันเหมือนเสือจากัวอ๋อใช่ แต่ กำลังนึกอยู่แต่คนละสายพันธุ์กันคล้ายกันสิมีลายเหมือนกันแต่เสือจากัวนะจะมีข้าวน้ำตาไหลมาที่จมูกแต่เสือดาวเสือดำเราจะไม่มี
โดยสรุปก็ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวที่ไปง่ายๆสบายๆที่ไม่มีเลยมันจะคุ้มค่านะครับสำหรับสายเดินป่าชอบส่องนกส่องสัตว์อะไรแบบนี้นะครับถึงจะคุ้มค่าที่มาส่วนเราเป็นนักท่องเที่ยวสายและความสะดวกสบายก็คือรู้ดังนี้แล้วก็เราก็รีบขับรถออกไปจากที่นี่แบบงงๆเลยครับเพราะว่าพอหลังจากทราบจากเจ้าหน้าที่อุทยานห้วยขาแข้งว่าหุบป่าตาดมันเปิดถึงแค่4 โมงครึ่งคืองงมากกลางวันอากาศร้อนจะตายทำไมถึงปิดเร็วจังแทนที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินตอนเย็นๆแต่จริงๆแล้วมันก็มีเหตุนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนที่เราจะเข้าไปยังหุบป่าตาดเรามาทำความรู้จักกับที่นี่กันก่อนนะครับหากเซิร์ชตามเว็บถึงสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนี้ก็จะมีเป็นตรอกโรงยาที่อยู่ตัวเมืองหุบป่าตาดที่อยู่อำเภอลานสักแล้วก็สวนไม้เมืองหนาวที่อยู่แก่นมะกรูดซึ่งอย่างหลังเราก็อยากไปนะแต่ว่ามันไม่ใช่ฤดูกาลถึงไปก็ไม่น่าจะมีอะไรอยู่ดีจะเห็นว่าหุบป่าตาดคือสถานที่ท่องเที่ยวหลักสถานที่1ของจังหวัดนี้และเป็นที่ที่ผมเห็นผ่านตาจากสื่อโทรทัศน์แล้วจำได้ลักษณะของมันก็คือเป็นภูเขาหินปูนที่เกิดหลุมยุบขนาดใหญ่ขึ้นโดยทางเข้าก็สามารถเดินลอดถ้ำที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเข้าไปได้นะครับด้านในก็จะเป็นหลุมยุบที่มีสภาพระบบนิเวศที่แตกต่างจากที่อื่นจากคำโฆษณาก็คือมันมีลักษณะระบบนิเวศด้านในคล้ายกับเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนก็ฟังดูน่าสนใจดีเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับตอนนี้ถึงหุบป่าตาดแล้วนะครับเกือบไม่ทันมันปิด4 โมง 15แต่ว่าเข้าไปแล้วสามารถอยู่ได้เกินเวลาจากที่มันปิดหมายถึงว่าปิดให้เข้านะครับพี่อะไรมืดนะครับมันก็จะมืดๆอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเข้าไปเท่าที่ดูรีวิวมามันจะสว่างทีหลังเย็นเลยนะก็หนูบอกแล้วว่ามันเป็นตุ่มๆนะเอาอย่างนี้เราจะส่งไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวถ่ายเราไปได้พี่โอมลื่นนะน้อยลงลื่นโอ้ยฝนมันตกอ่ะตาระวังลื่นนะลูกเอ้ยรับนี่เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ครับพื้นลื่นมากมันจะเป็นหลุมยุบอย่างเงี้ยนะครับตะเราก็เป็นอย่างนั้นเอาหรือเราอาจจะคิดผิดก็ได้นะครับที่ไม่มาตั้งแต่ตอนเที่ยงเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นหลุมยุบอะก็คือถ้าแสงอาทิตย์เฉียงตรงนี้ก็จะไม่มีแสงโผล่ตรงลงมาไม่แปลกใจว่าเขาทำไมปิดค่อนข้างเย็นค่อนข้างจะเร็วเพราะว่าถ้าช้ากว่านี้ตรงนี้ก็จะมืดแล้วสวยใช้ได้นะแต่จะบอกว่าถ้ำประมาณในภาคใต้มีเยอะแยะรายการนี้คนไทยคุ้มนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าต่างชาติต้องจ่าย400เพื่อเข้ามาดูไม่ค่อยคุ้ม
ด้วยความที่หุบป่าตาดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและสภาพภูมิประเทศแถบนี้ก็เป็นภูเขาหินปูนมีความแปลกนะครับแล้วก็มีความสวยเป็นที่นิยมของคนจากจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวที่นี่กันช่วงวันหยุดก็มีรีสอร์ทตั้งอยู่หลายแห่งนะครับที่จริงเราควรมาพักที่นี่1 คืนด้วยตอนเช้าๆอากาศน่าจะดีแล้วก็มีหมอกด้วยความที่เป็นหน้าฝนนะครับแต่ว่าเราเลินเล่อกับการมาจังหวัดนี้ไปหน่อยคิดว่าไม่น่าจะมีนักท่องเที่ยวนะแต่เอาจริงๆแล้วมันมีแล้วรีสอร์ทที่มีก็สร้างไว้เพียงพอสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาผลคือเราหาที่พักดีๆไม่ได้นะครับถูกจองไปหมดแล้วที่เราได้ในตัวเมืองก็คือได้แค่ที่ละ1 คืนนอกจากโรงแรมแล้วก็มีเป็นจุดตั้งเต็นท์นะครับรอบๆก็มีเป็นไร่ปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังมีคาเฟ่ผมว่าถ้ามีตลาดนัดเล็กๆถนนคนเดินหรือไม่ก็ฟ a ซิลิตี้อย่างเลนจักรยานที่ก็คงน่าจะสามารถรับนักท่องเที่ยวสเกลใหญ่ได้แต่ว่าไปมันก็คงยากละด้วยความที่มันขับรถต้องเกือบ4 ชั่วโมงจากกรุงเทพนะครับหรือถ้าการจราจรปกติซึ่งหมายถึงรถติดนะมันก็จะนานกว่านั้นนะจากกรุงเทพด้วยเวลาที่สามารถขับรถสั้นกว่านี้เราไปนครนายกปากช่องเขาใหญ่สวนพึ่งคือมันมีครบกว่านะจริงๆก็สวยกว่าที่นี่ด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำพุร้อนสมอทองนะครับซึ่งเป็นน้ำพุร้อนที่อยู่บนเกาะและก็มีน้ำล้อมรอบที่เดียวในไทยก็โอเคอยู่นะเราไม่แน่ใจว่าที่มีอะไรบ้างนะเรามาถึงก็เห็นแค่ที่แช่เท้าเลยมี2 แบบก็คือเป็นอ่างเล็กๆแบบนี้กับอ่างใหญ่แบบนี้นะ อย่าเดินไปเดินมาสิ ที่น่าจะแช่ได้หลายคนแต่น้ำร้อนมากครับมันไม่สามารถพอดีได้โดยที่ไม่เอาน้ำธรรมดาใส่เพิ่มลงไปจะเกาะด้านหน้าเลยซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นน้ำแร่หรือว่าน้ำประปาน่าจะเป็นน้ำแร่แหละแต่มันน่าจะดีกว่าเขาทำแบบ2 ก๊อกอะน้ำร้อนน้ำเย็นที่นี่ก็จะเป็นที่สุดท้ายครับที่จะมาวันนี้เดี๋ยวหลังจากแช่เสร็จแล้วก็จะกลับเข้าไปในเมืองนะครับตามเวลาบอกว่าปิด6 โมงตอนนี้ก็เหลือประมาณ10 นาทีปิดแต่เรายังต้องติดต่อกับโรงแรมครับเพราะว่าคนที่นี่เขาน่าจะนอนกันเร็วอาจจะไปรบกวนเขาถ้าเราไปถึงช้ามันไม่ได้เป็นโรงแรมแบบที่มีพนักงานต้อนรับตลอด24 ชั่วโมงครับมันเป็นคล้ายๆกับโมเทลริมทางวันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะสถานที่ท่องเที่ยวกลางๆครับไม่ได้แบบดีแล้วก็ไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นส่วนการจ่ายเงินก็บริการตัวเองคนละ10 บาทเดี๋ยวไปสำรวจบริเวณรอบๆหน่อยเราไม่รู้ว่าที่มันมีอะไรบ้างเข้ามาแล้วก็ผมที่แช่เท้าเลยมันเขียนว่าแช่ทั้งตัวติดต่อประชาสัมพันธ์เพราะเรารู้ก่อนหน้าเราคงมาแช่ตรงนี้โอ้ไม่เร็วนะไม่หนาแช่ทั้งตัวถ้ามันแบบให้เห็นวิวด้านนอกเนี่ยจะโอเคแต่ที่เราสังเกตคือแหล่งน้ำห้องครับมาดูก็มีทั้ง4 ห้องนะครับ4-5 ห้องได้นี่คือสารที่ตรวจพบนะครับใน
อ้ออันนี้น่าจะเป็นที่เป็นแหล่งน้ำนะครับของน้ำแร่นี่เลย อุณหภูมิ 60 องศา เดี๋ยวจะลองลงเอานิ้วไปจุ่มครับมันเท่าไหร่ ร้อนเลยอ่ะโอ้ร้อนนะครับ น่าจะ 60 ตามที่ว่า แต่ว่ากลิ่นซัลเฟอร์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ กลิ่นถือว่าดีอยู่สำหรับการเป็นบ่อน้ำแร่ธรรมชาติ แต่ผมว่าทำเลเขาดีมากเลยนะ อยู่มีน้ำล้อมรอบเนี่ยถ้าเขาแบบตั้งอ่างไว้ริมน้ำแล้วก็มองเห็นน้ำมันจะโอเคกว่านี้ สระแช่น้ำแร่อ้าวมันก็มีนี่ เพิ่งบ่นไปแบบเราไม่รู้เองครับ แต่ว่าปิด5 โมง อันนี้คนละ20 บาทนะแช่ได้ทั้งตัว โอเคเลย ถ้ามาสักหน้าหนาวอากาศเย็นๆหน่อยที่นี่จะแบบดีมากเลย อย่างที่คิดไว้แล้วก็มองน้ำด้านหลังเนี่ยนะครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าสุดท้ายแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพก็นี่ก็คือโรงแรมที่เรามาเมื่อคืนเราเปลี่ยนโรงแรมมันอยู่ใกล้ๆกันเลย แต่ว่ามันว่างโรงแรมละคืน เราก็เลยอยู่2 คืนในที่เดียวไม่ได้ อันนี้โรงแรมชื่อบ้านสวนผงเพชรครับเดี๋ยวมาดูกัน ก็คล้ายๆกับเมื่อวานนะครับ แต่ว่าห้องใหญ่กว่า แล้วก็ใหม่กว่าดีทุกอย่างดีกว่าทุกอย่าง มันแพงกว่า90 บาท อันนี้ห้องน้ำยกเว้นว่าที่เนี่ยห้องน้ำมันไม่ได้แยกส่วนแห้งส่วนเปียกแปลกดีเวลาอาบน้ำมันก็เลยแบบเปียกหมดเลย อันนี้คือห้องครับโรงแรมมีลักษณะเป็นสวนแล้วก็มีห้องอยู่ไม่กี่ห้องนะครับ5-6 ห้องได้เป็นกระจกหมดเลยครับ2 ด้านราคา990ครับโรงแรมก่อนหน้าอารยาคอตเทจ900แต่ราคาน่าจะถูกลงนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาโอเคครับเดี๋ยวเราไปหาที่ท่องเที่ยวกันที่นี่วันนี้ก็น่าจะเหลือแค่วัดท่าสุงนะที่อื่นก็ไม่รู้จะไปไหนละมันไม่ค่อยมีอะไรครับจังหวัดนี้ที่จอดรถอยู่ด้านข้างสะดวกมากสภาพห้องมันเหมือนกับบ้านน็อกดาวน์นะครับไม่เร็วนะครับสังเกตว่าช่วง10 ปีหลังตัวเมืองต่างจังหวัดถนนหลายๆเส้นมีการนำสายไฟสายสื่อสารลงไปไว้ใต้ดินหนึ่งในนั้นก็คือที่เรากำลังขับรถอยู่นะครับย่านราชการของจังหวัดอุทัยธานีเอาสายไฟลงดินแล้วถนนก็ทำใหม่เรียบเนียนสวยงามดูดีทีเดียวไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดูเรียบร้อยแบบนี้นะเอาจริงๆมันดูเรียบร้อยกว่าย่านชานเมืองของกรุงเทพและปริมณฑลอีกนะเนี่ย
ข้าวเช้าแล้วก็น่าจะเป็นข้าวเที่ยงด้วยนะเพราะว่าจะ11 โมงแล้วคนในเว็บวงในมาเจอร้านนี้คะแนนรีวิวไม่ได้สูงครับแต่ว่าทุกร้านก็ไม่ได้สูงเราอยากได้ร้านที่อยู่ริมน้ำครับร้านนี้อยู่ริมน้ำพอดีชื่อสมบัติระหว่างนั่งอยู่ก็มีเด็กมาขายมะนาวถุง20 บาทเองก็เลยซื้อปกติไม่ค่อยได้เดินตลาดสดอยู่แล้วก็เลยเข้าแต่ห้างแล้วมันขายมะนาวแพงมากลูกละ5 บาทเนี้ยคือถ้าซื้อแบบนี้ไปแล้วก็บีบใส่ถุงเล็กๆแล้วก็แช่เย็นไว้จะโอเคกว่าเนี่ยนะครับร้านสมบัติชวนชิมตั้งอยู่ริมน้ำเป็นกระชังเลี้ยงปลานะครับติดริมแม่น้ำแล้วก็มีถนนกั้นร้านก็เดินข้ามไปข้ามมาระหว่างถนนกับริมแม่น้ำซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้ดูกว้างดีนะครับข้างหน้าที่เห็นตรงกลางคือเกาะอันนี้เป็นปลาแรดทอดกระเทียมพริกไทยนะอยากกินปลาทับทิมแต่ก็ไม่มีกลิ่นหอมดูดีเลยแล้วก็นี่เป็นต้มไก่ครับแฮกพริกเมื่อวานก็สั่งครับปลาแรดทอดกระเทียมพริกไทยแต่ว่าทอดไม่เฉยไม่มีกระเทียมให้ไม่ตรงตามที่สั่งแต่ว่ารอนานนะไม่อยากเลือกมากก็เลยกินไม่ได้บ่นเลยต้มไก่ที่เพิ่งมาล่าสุดก็อันนี้เป็นกุ้งเผากุ้งแม่น้ำมันก็เป็นกุ้งตัวเล็กเลยแต่ว่าเขาเปิดให้ย่างดูดีเลยเรามากันที่บึงพระชนกนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่มีบึงขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางเอาสกูตเตอร์มาด้วยนะครับไม่น่าจะมีโอกาสแล้วนอกจากวันนี้ตรงนี้เดี๋ยวจะเข้าไปครับไม่มีคนเลยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเที่ยงพอดีนะใครจะมาช่วงจะมีเป็นศาลากลางน้ำแล้วก็เป็นเกาะอยู่กลางบึงแต่เกาะที่มันก็มีลักษณะพิเศษก็คือมันจะเป็นบ่อน้ำอยู่ตรงกลางแล้วตัวเกาะก็คือเป็นทางเดินแคบๆแบบนี้นะครับแปลกดีเป็นรูปวงกลมครับไม่เชิงว่าวงกลม 100% นครสวรรค์มีบึงบรเพชรที่นี่ไม่น่าจะเทียบไปกับที่นั่นเพราะว่าอันนี้มันเน้นหลักไปทางน้ำนะครับต้นไม้อะไรมีค่อนข้างน้อยแต่ก็โอเคนะสวยเครื่องออกกำลังกายคล้ายๆกับบึงหนองบอนในกรุงเทพแต่ที่นั่นต้นไม้อะไรสวยกว่าทุกอย่างถ้าเทียบกันกับที่นี่มีเป็นสนามเด็กเล่นสาธารณะด้วยนะครับเห็นหลายที่เลยที่นี่ไม่รู้ว่าต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้เยอะไหมแต่ว่าถ้าไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือว่าไซแอฟริกาที่เพิ่งไปมาอันนี้ก็มีเยอะอยู่สนามเด็กเล่นมันเป็นพื้นถนนแบบปูนซีเมนต์แบบไม่มีลาดยางมันก็เลยแบบสั่นๆนิดมีท้องฟ้าก็แปลกๆด้วยมันไม่เชิงว่ามีแดดโดยตรงเมฆมันบังอยู่แต่ว่ามันบังไม่มิดพอตอนเย็นน่าจะโอเคเนี่ยดูดีเลย
เรามาล่องเรือกันครับไม่รู้จะได้เรื่องไหมมันไม่น่าใช่ช่วงเวลาที่คนเขามาล่องอันนี้เขาจะรวมคนกันครับเป็นแบบไปแชร์กันอะแต่ว่าถ้าเรามาแค่2 คนเราก็เหมาได้นะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเท่าไหร่ทางเดินเขาดีมากเลยนะครับเนี่ยกรุงเทพยังไม่มีทางเดินแบบนี้ยาวๆแบบนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยมีแบบคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นดีแบบนี้แต่ปัญหาก็คือมันร้อนมากเลยถ้ามันจะมีแบบต้นไม้ใหญ่ๆฝั่งขวามือนะครับแต่ว่ามันไม่มีส่วนนี้ก็เป็นแพนะเหมือนจะเป็นร้านอาหารไม่น่าจะได้นะครับมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะเหมาคนเดียวไม่รู้จะเท่าไหร่ดูดีกว่าสารกลางกรุงเทพนะครับเอาจริงๆจังหวัดไหนก็น่าจะดีของกรุงเทพนะหมายถึงที่เก่านะตอนนี้ย้ายไปอยู่ตรงดินแดงแล้วกำลังเดินไปตลาดริมแม่น้ำสแกกังนะครับวงเวียนเยอะมากแม่น้ำดูสะอาดเลยนะครับไม่มีขยะลอยเกาะติดอันด้านหน้านี่คือวัดจำชื่อไม่ได้คือในลาลางเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวหลักของที่นี่เหมือนกันจำภาพได้ จากตรงนี้มีสะพานข้ามไปด้วยตรงที่เรายืนพอดีเพิ่งไปแวะร้านนี้มาสักครู่นึงเดี๋ยวเรากำลังจะเดินข้ามสะพานไปวัดแล้วนะครับเหมือนมันจะมีท่าเรืออยู่ตรงนี้ที่สามารถนั่งเรือ
ล่องไปครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือก่อนดีเดี๋ยวเดินเข้าวัดเสร็จแล้วก็จะไปนั่งเรือต่อนะครับถ้าฝนไม่ตกนะเรือเข้าแวะวัดด้วย มันมีความสถาปัตยกรรมเดียวกับแถววัดกรุงเทพสมัยก่อน วังเพชรบุรีก็ประมาณนี้นะ สีขาวๆแบบโปรตุเกสไม่รู้มโนถูกไหมนะอันนี้นี่คือชื่อวัดครับ วัดอุโปสถาราม ชาวบ้านเรียกว่าวัดโบสถ์ชื่อเดิมวัดโบสถ์มโนลมหลักๆก็น่าจะมีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อครับ ต้นกระถิ่นมีแต่แบงค์20ถึงวัดท่าซุงนะครับ ดูเหมือนจะใหญ่มากนะต้องมีแผนที่นะวะมีรถกอล์ฟให้บริการ เดี๋ยวเราจะไปวิหารแก้วกันก่อนเพราะมันอยู่ใกล้ๆไม่เคยมานะนี่คือครั้งแรกเลยตามครับ วัดมีเวลาเปิดปิดด้วย ปิด4 โมงเร็วมาก เหลืออีกไม่ถึง20 นาทีครับปิดแล้ว แต่ร้อนเนี่ย กลัวหายมากเลยรองเท้าเนี่ย ห้ามวางรองเท้าตามขั้นบันไดและหน้าประตูครับห้ามวางรองเท้าตามขั้นบันไดและหน้าประตูครับห้ามวางรองเท้าตามขั้นบันไดและหน้าประตูครับห้ามวางรองเท้าตามขั้นบันไดและหน้าประตูครับห้ามวางรองเท้าตามขั้นบันไดและหน้าประตูมันสวยมากครับว้าวติดแอร์ด้วยนะครับเนี่ยไม่ร้อน แต่กระจกเริ่มจะร่อนแล้วก็ยังสวยอยู่สวยมาก
มีความแบบยูนิคอีก15 นาที4 โมง4 โมงเดี๋ยวเขาก็ประกาศรถจะออกยากใช่ ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ ขณะนี้หมดเวลาขึ้นชมชั้น 2 ชั้น 3 แล้วนะคะเจ้าหน้าที่จะทำการปิดประตูขึ้นชมชั้น 2 ชั้น 3 แล้วค่ะประชาสัมพันธ์กันนะคะขณะนี้หมดเวลาขึ้นชมชั้น 2 ชั้น 3 แล้วนะคะ ปิดพอดีเลยครับก้าวขามาปุ๊บประกาศออก แล้วก็สวยดีแหละเราจะเอาออกไปไหนข้างนอกครับที่จริงมีชั้น 2 ชั้น 3 ขึ้นไปดูได้นะครับ แต่เรามาถึงเขาปิดพอดีเลย ซึ่งมันไม่ได้เสียเงินนะไม่ควรจะบ่นอันนี้คือด้านหน้านะครับ เราไม่ได้อยู่ถ่ายก่อนหน้าเพราะว่ารีบมันปิดแล้ว เข้าไปเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำสวยดี